にちは私たちはクロモアイリンです私はアイリンです私はアイリンですสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องคโมไอรีค่ะนุไอรินวันนี้เราจะมาทำที่แขวนต่างหูจากไม้ไอติมนะคะ ไปเริ่มประดิษฐ์กันเลย
การประดิษฐ์ที่แขวนต่างหูจากไม้ไอติมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเชียร์สเกตเจไว้พบกันใหม่นะคะ